เมื่อวานหลวงพ่อพูดเรื่องการดูกายเวทนาทางกายก่อนที่เราจะไปดูกายดูเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์อะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีจิตที่ตั้งมั่นเป็นคนดูซะก่อนเราต้องแยกกายกับจิตมีคนละส่วนนะภาษาบาลีคำว่าส่วนก็คือคำว่าขันธ์นั่นเองคนไทยใช้คำว่าส่วนเป็นส่วนเป็นขันธ์อย่างเราจะดูรูปขันธ์ดูกายมีใจเป็นคนดูกายกับใจมันแยกออกจากกันแยกนี่ไม่ใช่แปลว่าถอดจิตออกจากร่างนะบางคนถอดจิตไปอยู่บนเพดานแล้วก็มองลงมาอันนั้นใช้ไม่ได้มันแยกในความรู้สึกเท่านั้นเองเห็นว่าร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นคนรู้คนดูมันอยู่ต่างหากเวลาดูเวทนาในร่างกายก็เห็นร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งความสุขความทุกข์ในร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งจิตที่เป็นคนรู้คนดูก็อยู่อีกส่วนหนึ่งนี่พอแยกขันธ์ได้แล้วต่อไปก็ดูความเป็นไตรลักษณ์นะของขันธ์กายนี่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเราบังคับไม่ได้เวทนาในกายก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับไม่ได้นี่การดูจิตก็เหมือนกันก่อนจะดูจิตได้ก็ต้องแยกขันธ์ได้ถ้าไม่เริ่มจากการแยกธาตุแยกขันธ์ก็ใช้ไม่ได้เวลาที่เราจะดูจิตใจนะคือดูนามธรรมปฏิบัติธรรมโดยการใช้นามธรรมเนี่ยเราก็ต้องมีจิตตั้งมั่นเป็นคนดูเหมือนกันดังนั้นหลวงพ่อก็จะแนะนำว่าที่เราว่าดูจิตนะส่วนใหญ่มันดูไม่เป็นหรอกดูไม่ถึงจิตถึงใจจริงจะไปหลงในอาการในความปรุงแต่งของจิตมากกว่านี่ทำไงเราจะหัดดูจิตได้ชำนาญขึ้นขั้นแรกก็ทำเหมือนที่เราดูกายนั่นแหละทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งเช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอะไรอย่างเงี้ยไม่แนะนำกรรมฐานชนิดพวกกสิณต่างๆกสิณไฟกสิณดินกสิณน้ำกสิณลมอะไรพวกนี้มันดูออกนอกดูไกลไปมันเป็นตัวรูปเราจะมาดูนามธรรมดูจิตดูใจไปเริ่มต้นที่รูปก็ไกลไปเดี๋ยวหลงไปในอารมณ์กสิณพวกนั้นเอาแค่พุทโธไว้ในใจเราแค่นี้ก็พอหรือพุทโธอย่างเดียวไม่ถนัดนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำไปเรื่อยๆแต่ทำแล้วไม่ได้ไปดูที่ลมไม่ได้ไปดูที่ร่างกายทำแล้วก็วางใจสบายๆนะใช้ใจธรรมดานี่แหละหายใจไปด้วยใจธรรมดานี่แหละในเวลาไม่นานนะสัญญามันจะทำงานขึ้นมาเช่นมันคิดมันนึกถึงหน้าคนคนหนึ่งขึ้นมาเราไม่ได้เจตนานึกเลยอยู่ๆไอ้หน้าคนนี้มันโผล่ขึ้นมาพอหน้าคนนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยสังขารมันก็ปรุงต่อคนนี้เราชอบนะเห็นแล้วก็ชอบจังดีใจเกิดความรู้สึกดีใจขึ้นมาพอใจคนนี้เป็นศัตรูเราเห็นแล้วเกิดความรู้สึกเกลียดขึ้นมาดังนั้นเวลาเราจะดูนามธรรมเนี่ยเราต้องมีใจเป็นคนดูก่อนขั้นแรกแล้วก็เริ่มต้นอาจจะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทใจเป็นคนรู้อยู่ต่างหากนะเป็นคนรู้เห็นมันหายใจเข้าหายใจออกรูปในหายใจเข้าหายใจออกนะดูรูปในกายของตัวเองดีกว่าไปดูรูปข้างนอกอย่างรูปดินน้ำไฟลมอะไรพวกนั้นมันไกลไปนะ
จิตมันอยู่ในกายเมื่อเราดูไม่เกินกายออกไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปหายใจไปหายใจไปสักพักหนึ่งนะเราจะเห็นนะความจำมันผุดขึ้นมาหรือบางทีความคิดก็ผุดขึ้นมานั่งอยู่ความคิดมันผุดขึ้นมาตรงที่ความคิดผุดขึ้นมาเนี่ยยังไม่ดีไม่ชั่วอะไรหรอกนี่เราเข้าไปสำคัญมั่นหมายไปหมายรู้เรื่องราวที่มันคิดราคะก็เกิดโทสะก็เกิดอะไรเงี้ยตรงที่หลงไปหมายรู้ก็โมหะมันเกิดงั้นถ้าเราอยากดูจิตดูใจให้เก่งๆนะอย่ามาลืมตาดูอยู่อย่างนี้เริ่มต้นเนี่ยทำไม่ได้หรอกนะไม่เก่งจริงหรอกมันดูได้ไม่ละเอียดพอนะเวลาโกรธมันก็เป็นเราโกรธไปอะไรเงี้ยนี่ถ้าเราหัดนะทำกรรมฐานไว้สักอย่างหนึ่งแล้วพอมีความคิดนึกปรุงแต่งอะไรผุดขึ้นมาให้เรามีสติรู้ทันเราจะเห็นเลยอย่างเรานั่งภาวนาอยู่นะพุทโธพุทโธอยู่ดีๆหน้าของคนที่เรารักโผล่ขึ้นมาเนี่ยสัญญามันจำได้มันผุดขึ้นมาสังขารมันก็ปรุงต่อโอ้นี่คนนี้ดีอย่างโน้นอย่างนี้น่ารักอย่างโน้นอย่างนี้นะเรามีใจเป็นคนดูเราก็จะเห็นว่าสังขารหรือสัญญาสังขารอะไรที่ผุดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นของถูกรู้ถูกดูมันไม่ใช่จิตหรอกนะอย่างเรานั่งไปแล้วคิดถึงคนนี้ขึ้นมาโทสะก็เกิดอะไรเห็นเลยจิตมันคิดได้เองนะเราไม่ได้เจตนาจะคิดอะไรจิตมันคิดได้เองพอมันคิดแล้วโทสะเกิดโทสะไม่ใช่จิตหรอกมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้ามันไม่ใช่ตัวจิตเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าเราแยกขันธ์ได้สัญญาขันธ์มันก็ส่วนหนึ่งนะตัวความจำมันผุดขึ้นมาสังขารขันธ์คือความปรุงดีปรุงชั่วอะไรอย่างเงี้ยผุดขึ้นมามันเป็นคนละส่วนคนละขันธ์กับจิตเป็นคนดูเนี่ยฝึกเรื่อยๆไปนะนั่งหายใจไปพุทโธไปแล้วก็พอสัญญาสังขารอะไรมันผุดขึ้นมาเรามีสติรู้ทันบางทีนั่งอยู่นะยุงมากัดเจ็บแปลบขึ้นมาอันนี้เกิดเวทนาพอมีเวทนาโทสะมันก็ขึ้นมีเวทนาแล้วจิตมันหมายรู้ไว้อุ้ยยุงกัดแล้วนะโทสะมันก็ขึ้นงั้นตัวสังขารเนี่ยมันมีตัวเวทนากับตัวสัญญาเนี่ยทำให้มันเกิดขึ้นมางั้นตัวจิตสังขารนี่สิ่งที่เรียกว่าจิตสังขารตัวที่ปรุงแต่งจิตนะคือสัญญาและเวทนาสองตัวเนี้ยอย่างเรานั่งหายใจเข้าพุทหายใจหยุดออกโทอยู่เนี่ยนะเกิดไปนั่งใต้ต้นแอปเปิ้ลแบบไอแซคนิวตันมันตกใส่หัวมันเจ็บนะใจก็หงุดหงิดขึ้นมานะมันทำงานต่อไปนะบางทีนั่งภาวนาอยู่นะแล้วนั่งเก้าอี้นั่งมีอะไรนิ่มๆมาถูกขาเรานะเราคิดว่าหมาที่เราเลี้ยงไว้ที่แสนรักเรามันมาสีขาเราสีไปสีมาเราชักสงสัยลืมตาดูหมาขี้เลื่อนที่ไหนก็ไม่รู้มาถูเราเนี่ยทีแรกคิดว่าหมาสวยของเราหมาที่รักของเรามาถูนะเราก็มีความสุขมีความพอใจมีราคะพอลืมตามาเห็นเนี่ยนี่หมาขี้เลื่อนโทสะมันก็ขึ้นเพราะฉะนั้นอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายกระทบอารมณ์จิตมันก็ทำงานอาศัยทางใจล้วนๆเลยสัญญาเวทนาทางใจอะไรมันผุดขึ้นมาความปรุงแต่งทางใจมันก็เกิดขึ้นมาอีกแต่จิตเป็นคนดูตัวสำคัญคือมีจิตเป็นคนดูเพราะฉะนั้นอย่างเวลามีความสุขเกิดขึ้นเนี่ยในใจเรามันจะไม่รู้สึกว่าเราสุขนะถ้าจิตเป็นคนดูมันจะเห็นว่าความสุขก็ส่วนหนึ่งจิตก็ส่วนหนึ่ง
เวลาจิตใจเราทุกข์เราก็จะเห็นว่าความทุกข์ก็ส่วนหนึ่งจิตใจที่เป็นคนรู้คนดูก็อีกส่วนหนึ่งเวลาความโลภเกิดความโกรธความหลงเกิดมันก็จะเห็นความโลภความโกรธความหลงนะเป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่จิตหรอกจิตเป็นคนรู้คนดูเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าเราแยกขันธ์ได้งั้นไม่ว่าเราจะเจริญปัญญาด้วยการรู้รูปหรือรู้เวทนาทางกายนะหรือเราจะรู้นามธรรมรู้จิตรู้ใจรู้สัญญานะรู้เวทนารู้สังขารความปรุงของจิตก็ต้องมีจิตที่เป็นคนรู้คนดูถ้าจิตเราไม่ตั้งมั่นเป็นคนดูนะเราจะพลาดหลวงพ่อก็เคยพลาดก่อนจะภาวนาได้อย่างนี้นะมันก็ล้มลุกคลุกคลานมาไม่ต่างกับพวกเราหรอกหลวงพ่อภาวนาตั้งแต่เด็กทำสมาธิอย่างเดียวเลยทำวิปัสสนาไม่เป็นทำอยู่22 ปีมาเจอหลวงพ่อดุลท่านสอนให้ดูจิตดูเรื่อยๆไปแล้วดูถูกใจมันดูถูกการทำสมถะตรงนี้อย่าเอาอย่างนะสมาธิการทำสมถะอะไรเนี้ยจำเป็นมีประโยชน์นี่หลวงพ่อไม่ทำถือว่าทำไปก็เท่านั้นได้แต่สงบไม่เห็นมีประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยไม่ยอมทำสมาธิเลยนี่ดูจิตดูใจเข้าไปตรงๆเนี่ยดูอยู่2 ปีมีกำลังสมาธิที่ฝึก22 ปีนะเอามาดูจิตดูใจได้2 ปีหมดละพอหมดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวันหนึ่งเห็นโทสะมันผุดขึ้นมาจากกลางอกโทสะมันผุดขึ้นมาให้มีสติรู้มันแต่ว่าใจไม่ตั้งมั่นนะใจมีสมาธินะแต่สมาธิไปจดจ่ออยู่กับโทสะไม่ใช่สมาธิที่จิตตั้งมั่นแยกออกจากโทสะนะเพราะสมาธินั้นไม่ใช่สมาธิที่ดีนะมันถลำลงไปจ้องไปจดจ่อนี่พอมีโทสะสติระลึกรู้โทสะสมาธินะเพ่งอยู่ที่โทสะไม่ใช่เป็นคนดูเห็นโทสะอยู่ต่างหากมันไปรวมกันเข้าพอไปรวมเนี่ยโทสะมันเคลื่อนนะมันเคลื่อนออกไปข้างนอกร่างกายเราเนี่ยออกไปอยู่ข้างนอกอยู่แถวนี้ข้างหน้าเราก็ตามไปดูโทสะดับปุ๊บคราวนี้มันไม่ย้อนเข้ามาที่ตัวเองละเพราะมันคิดว่าตอนนี้ยังอยู่ที่ตัวเองมันไม่เห็นตอนที่เคลื่อนออกไปจิตหลวงพ่อไปว่างอยู่นะตรงนี้เป็นวิปัสสนูตัวหนึ่งนะชื่อโอภาสสว่างว่างสบายมีแต่ความสุขอย่างนั้นนะถ้าไม่เคยฟังธรรมไม่เคยอ่านพระไตรปิฎกอะไรก็จะคิดว่าเป็นพระอรหันต์แล้วมันไม่ถูกเลยนะนึกถึงคำหลวงปู่ดูลเนี่ยว่างสว่างบริสุทธิ์หยุดความปรุงแต่งหยุดการแสวงหาหยุดกิริยาของจิตไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างคำพูดอธิบายตัวนี้ได้เหมือนกันแต่มันไม่ใช่นะมันอยู่ข้างนอกมันหลอกเราจิตเราถูกกิเลสพาออกไปอยู่ข้างนอกไม่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูที่หลวงพ่อพูดเรื่อยๆไม่ถึงฐานนะเป็นอยู่ปีกว่านะมีแต่ความสุขปีกว่าเกิดสงสัยขึ้นมาทำไมมันเป็นอย่างนี้จะว่ามันหมดกิเลสมันก็ไม่ใช่นะทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันว่างทำไมมันสว่างทำไมมันมีแต่ความสุขพระพุทธเจ้าสอนนะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงตัวนี้ดูเที่ยงสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ตัวนี้ดูสุขสังขารทั้งหลายบังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวเราไอ้นี่เราบังคับได้เราสร้างได้ไม่ใช่แน่นอนแต่มันผิดตรงไหนไม่รู้พอดีขึ้นไปบ้านตาดนะก็ขึ้นไปถามหลวงตามหาบัวสมัยที่หลวงพ่อเข้าไปนะยังเข้าถึงองค์ท่านง่ายไม่มีใครแวดล้อมหรอกวันๆคนยังไม่ได้ไปยุ่งกับท่าน
ถนนทุกสายขึ้นไปทางโน้นมุ่งไปหินมักแป้งมุ่งไปหาหลวงปู่เทศกันให้หลวงพ่อไปอยู่หินมักแป้งแล้วก็ลงมาหาหลวงตาไปถามท่านบอกพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ผมดูจิตผมก็ดูจิตอยู่แต่ทำไมมันไม่พัฒนาเลยท่านมองหน้าปุ๊บท่านก็บอกเลยว่าที่ว่าดูจิตนะดูไม่ถึงจิตแล้วที่ว่าดูจิตนะดูไม่ถึงจิตแล้วต้องเชื่อเรานะตรงนี้สำคัญนะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้หลวงพ่อก็กราบท่านนะถอยห่างออกมาหน่อยแล้วก็มานั่งพุทโธพุทโธหลวงพ่อไม่ถนัดที่จะพุทโธอย่างเดียวถ้าพุทโธพุทโธแล้วอึดอัดหลวงพ่อก็มานึกทำไมท่านให้พุทโธนะให้พุทโธปกติก็คือสมาธิเราไม่พอจิตเราไม่ตั้งมั่นหลวงพ่อก็เลยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับหนึ่งนับสองไปเรื่อยๆนับไปได้28 ครั้งหายใจเข้าพุทออกโธอย่างนี้หนึ่งพุทโธอย่างนี้สองพอได้28 ครั้งนะจิตรวมปุ๊บเลยจิตรวมเข้ามาเนี่ยนะพอถอนออกมาโอ้ยแทบเก็บหัวตัวเองนะไอ้ที่ผ่านมาเป็นปีเนี่ยจิตเราไม่ได้เข้าฐานจิตเราอยู่ข้างนอกพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านถึงบอกว่าดูไม่ถึงจิตแล้วมัวแต่ไปดูว่างๆอยู่ข้างนอกนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะปลอดภัยนะแล้วสมาธิของเราจริงๆสมาธิเราไม่ค่อยพอหรอกนะฆราวาสมีจุดอ่อนอย่างมากในเรื่องของสมาธิเพราะฉะนั้นเราควบสมาธิเข้าไปเลยเวลาเราจะดูจิตดูใจหัดทีแรกเนี่ยนั่งสมาธิไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปแต่ไม่มุ่งไปที่ความสงบนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับจิตใจเราคอยรู้ไว้เอาจิตเป็นพระเอกไม่ใช่เอาร่างกายไม่ได้เอาลมเป็นพระเอกเอาจิตเป็นพระเอกทำไปเราก็จะเห็นนะเดี๋ยวสัญญาผุดขึ้นมาเช่นหน้าคนนี้โผล่ขึ้นมานะไม่ได้เจตนาจะนึกถึงจิตมันนึกถึงเองนะสัญญามันก็ไม่เที่ยงสัญญามันก็บังคับไม่ได้เราสั่งไม่ได้มันขึ้นมาเองสัญญามันเคลื่อนสังขารมันก็ปรุงต่อเลยนะสังขารมันก็ปรุงอุ้ยคนนี้เกลียดมันจังเลยโทสะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราเป็นคนดูอยู่เราเห็นสัญญามันผุดเห็นสังขารมันผุดใจเราเป็นคนดูเราก็จะเห็นนะสัญญาก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสังขารก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหรือบางทีเรานั่งหายใจเข้าพุทออกโธรู้เท่าทันจิตอยู่นะจิตบางทีก็สงบรู้ว่าสงบบางทีก็ฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านก็เป็นของถูกรู้ถูกดูนะฟุ้งซ่านไม่ใช่จิตจิตไม่เคยฟุ้งซ่านแต่ฟุ้งซ่านมันไม่ใช่จิตสงบมันก็ไม่ใช่จิตนะมันก็เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งจิตขึ้นมาเรียกว่าเจตสิกเป็นตัวสังขารตัวหนึ่งนะงั้นเราจะเห็นเลยว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาในจิตในใจเราเนี่ยไม่ใช่จิตเป็นของถูกรู้ถูกดูเราจะเห็นเลยสัญญาทั้งหลายนะหรือกระทั่งเวทนาทางใจนะเวทนาทางใจสัญญาสังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วนะล้วนแต่ของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่จิตนะไม่ใช่ตัวเราจิตเป็นคนดูเนี่ยค่อยๆหัดไปเรื่อยๆนะต่อไปพอชำนิชำนาญขึ้นนะปฏิบัติชำนาญขึ้นมันจะเห็นว่ากระทั่งตัวผู้รู้เองอะตัวจิตเองอะก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะเราหายใจเข้าพุทออกโธใจเป็นคนดูอยู่สุขทุกข์ดีชั่วอะไรผุดขึ้นมาใจเป็นคนดูอยู่แต่ใจที่เป็นคนดูเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็หลงไปอยู่ในโลกของความคิดเดี๋ยวมันก็หลงไปเพ่งอารมณ์เดี๋ยวหลงไปอยู่ในความว่างมันหลงไปหลงมาได้เพราะฉะนั้นตัวจิตผู้รู้เองก็ไม่เที่ยงจิตผู้รู้เองก็เป็นอนัตตาแต่ตรงนี้ต้องภาวนาไปเยอะๆก่อนนะแล้วเราเห็นตรงนี้ทีแรกยังไม่เห็นนะไม่เป็นไรเห็นแค่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไปในจิตใจเราสุข
เกิดขึ้นแล้วก็ดับทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับดีชั่วเกิดขึ้นแล้วก็ดับนะความหมายรู้ต่างๆสัญญานะเกิดขึ้นแล้วก็ดับเหมือนกันนะเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปหลวงพ่อเคยเห็นสัญญาดับนะมันน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะตอนนั้นทำงานอยู่ทำเนียบรัฐบาลตอนเย็นนะลงเรือด่วนจากเทเวศมาขึ้นที่เมืองนนท์บ้านอยู่เมืองนนท์นะพอขึ้นจากเรือเดินพ้นท่าเรือมาเท่านั้นนะจิตรวมปุ๊บลงไปนะแล้วถอนขึ้นมาเนี่ยสัญญาตัวนี้ไม่ทำงานมันแสดงให้เห็นตอนนั้นแหละจิตมันสงสัยว่าสัญญามันเกิดดับยังไงว่าสัญญานะดูไม่ออกว่าสัญญามันเกิดดับยังไงมันเลยแสดงให้ดูนะจิตมันเลยสาธิตให้ดูขึ้นจากเรือปุ๊บสัญญาดับลงไปยืนอยู่ริมถนนนะหลวงพ่อไม่ตกใจนะไม่รู้จะไปทางไหนเราเป็นใครก็ไม่รู้นะไม่ใช่อัลไซเมอร์นะ เราเป็นใครก็ไม่รู้นะเรามาตรงนี้มันคือที่ไหนเราก็ไม่รู้เราจะไปไหนเราก็ไม่รู้อะไรเลยนะเหลือแต่ความรู้สึกตัวอยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะหลวงพ่อไม่ตกใจหลวงพ่อยืนเฉยๆคนมันก็เดินเฉียดไปเฉียดมานะก็ช่างมันเรื่องของคนอื่นนะตอนนี้เราไปไหนไม่ถูกเราไม่เดินซุ่มซ่ามไปหรอกนะสักพักหนึ่งสัญญาณก็ผุดขึ้นมาอ๋อมันผุดขึ้นมาได้อย่างนี้เนาะเห็นสัญญาณก็ไม่เที่ยงเหมือนกันแล้วเวทนาก็ไม่เที่ยงเวทนาก็บังคับไม่ได้สัญญาก็ไม่เที่ยงสัญญาก็บังคับไม่ได้อย่างพวกเราบางทีเห็นหน้าคนคนหนึ่งนะจำชื่อได้นะแล้วหันไปคุยกับคนอื่นหันกลับมาอีกทีไอ้คนนี้ชื่ออะไรลืมไปแล้วใครเคยเป็นบ้างมีไหมเห็นหน้าเพื่อนแล้วนึกไม่ออกว่ามันชื่ออะไรเคยเป็นไหมเนี่ยสัญญามันไม่มีนะสัญญามันดับไปอยู่ไปนะคุยไปสักพักหนึ่งนึกออกไม่ได้เจตนาจะนึกเลยมันนึกออกตอนที่เจตนานึกกันนึกไม่ออกเวลาเรานึกอะไรไม่ออกแล้วพยายามจะนึกมันจะนึกไม่ออกตรงนี้รู้ไหมเคยเห็นไหมอยู่ๆก็ผุดขึ้นมาอ้าวมันคืออันนี้เองเพราะฉะนั้นสัญญาเองนะก็เป็นอนัตตาสัญญาเองก็ไม่เที่ยงมีบ้างไม่มีบ้างนะเอาแน่เอานอนไม่ได้สังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วอย่างศรัทธาอย่างเงี้ยแหมวันนี้ศรัทธามากเลยอยากมาฟังเทศน์หน่อยนะพอฝนตกเท่าไหร่เดียวอากาศน่านอนศรัทธาหายแล้วขี้เกียจมาแทนนะอย่างเงี้ยมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะเวลาดีใจมากเลยจองได้มาฟังเข้ามานั่งถ้าหลวงพ่อเทศไปเรื่อยๆไม่เลิกนะเบื่ออยากจะไปแล้วใช่ไหมจิตที่เป็นกุศลก็ไม่เที่ยงนะกลายเป็นอกุศลได้จิตที่เป็นอกุศลก็ไม่เที่ยงนะบางทีก็กลายเป็นกุศลได้นะอย่างเราโมโหใครสักคนนะเราต่อยมันโครมลงไปนะยั้งมือไม่ทันสะใจมากต่อยโครมลงไปพอเห็นเขาจมูกแตกปากแตกเลือดไหลนะใจหายเลยสงสารไหมเกิดความสงสารเนี่ยนะจากอกุศลยังพลิกเป็นกุศลได้ด้วยนะพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมานะจากกุศลก็พลิกเป็นอกุศลได้เนี่ยเวลาเรารู้จิตรู้ใจของเราเราจะเห็นนะในจิตในใจเราเต็มไปด้วยของไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับไม่ได้นะอย่างเรามีลูกเนี่ยเราเป็นห่วงบอกอย่าไปวิ่งเล่นข้างถนนนะเดี๋ยวรถชนเอานะเป็นห่วงกลัวลูกเจ็บถูกรถชนนี่ลูกมันดื้อไม่แอบไปเล่นอีกเราก็โมโหจับได้ตีเลยนะลูกยังไม่ทันเจ็บตัวเพราะรถชนนะเจ็บตัวเพราะแม่ตีแล้วเนี่ยจิตมันมีโทสะเกิดขึ้นทีแรกเป็นกรุณานะไม่อยากให้เขามีความทุกข์นะแต่ว่ามันไม่เชื่อเราโทสะมันก็ขึ้นเนี่ยมันพลิกมาเป็นโทสะได้หรือบางทีเราสงสารเห็นหมาถูกรถชนนะหมาถูกรถชนใจเรากรุณาอยากช่วยเขาพ้นทุกข์ปรากฏช่วยไม่ได้มันตายใจเราสังเวชสลดไม่ใช่สังเวชใจเราเสียใจนะเสียใจนึกด่าตัวเองทำไมไปช่วยมันช้าไปอะไรเงี้ยนะหรือทำไมเราซุ่มซ่ามขับรถไปชนเขานี่
นะจากกุศลนะกรุณาเป็นกุศลนะพลิกเป็นโทสะอาจจะโมโหไอ้ตัวนี้หรือโมโหตัวเราก็ได้เนี่ยมันพลิกแปลงอย่างนี้จิตใจของเราการที่เรามาดูจิตดูใจนะเพื่อจะมารู้เท่าทันความพลิกแปลงของมันเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ร้ายเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลงเดี๋ยวฟุ้งซ่านเดี๋ยวหดหู่ใจเราเป็นคนดูแล้วเราก็เห็นในสุขทุกข์ดีชั่วนะโลภโกรธหลงฟุ้งซ่านหดหู่อะไรเนี่ยไม่ใช่จิตหรอกเป็นสิ่งที่จิตไปรู้ไปเห็นเข้าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วดับทั้งสิ้นอย่างนี้ภาวนานะถึงจะได้หลักเพราะจิตเป็นคนดูจิตตั้งมั่นอยู่ช่วงแรกๆก็หัดดูแค่นี้พอแล้วดูแค่ว่าความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับจิตใจเราเนี่ยผ่านขึ้นมาจิตเป็นแค่คนดูอยู่นะแล้วทุกอย่างที่ผ่านมาล้วนแต่ผ่านไปทั้งสิ้นบังคับไม่ได้เห็นแค่นี้พอแล้วนะยังไม่ต้องเห็นถึงตัวผู้รู้เกิดดับหรอกเพราะตัวผู้รู้เราไม่ค่อยจะมีต้องพัฒนาอีกช่วงหนึ่งนะสมาธิดีๆนะตัวผู้รู้ถึงจะเด่นขึ้นมาถ้าใจวักแวกอย่างพวกเราไม่ค่อยมีนะนี่บางคนประมาทนะอย่างหลวงพ่อนะทำสมาธิมาก่อนนะจิตมีกำลังนะแล้วก็เห็นสภาวะทั้งหลายไหลมาไหลไปไหลมาไหลไปได้เดินปัญญาได้เห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้นี่พวกเราไม่มีสมาธินะพอราคะเกิดจิตก็ไหลตามราคะไปไม่ไปดูราคะเกิดดับไม่มีทางนะโทสะเกิดขึ้นจิตก็ไหลตามโทสะไปก็จะไม่เห็นโทสะเกิดดับลงมันโมโหไปแล้วลืมตัวไปแล้วขาดสติไปแล้วงั้นจิตจะต้องเป็นคนดูให้ได้ตัวนี้แหละตัวชี้ขาดเลยว่าเราจะภาวนาได้ไหมจะดูกายก็ต้องมีจิตเป็นผู้รู้นะจะดูเวทนาในกายหรือเวทนาในใจก็ต้องมีจิตเป็นคนรู้จะดูสัญญาดูสังขารในจิตของเราก็ต้องมีจิตเป็นคนรู้แล้วมันจะแยกขันธ์ต่างๆออกจากจิตจิตเป็นคนรู้นะเนี่ยฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นเลยทุกสิ่งที่ถูกรู้นะเกิดแล้วดับทั้งสิ้นเกิดแล้วดับช่วงนี้ยุงเยอะนะกัดเราเจ็บคันหลายวันนะคันทิ้งเห็นไหมหลวงพ่อพูดถึงยุงเรานึกหน้ายุงออกไหมเห็นไหมเห็นปากแหลมๆไหมเมื่อกี้เนี่ย เจตนานึกไหมว่ายุงหน้าตาเป็นยังไงนะแม้สัญญามันผุดขึ้นมาคำว่ายุงเนี่ยต้องหน้าตาอย่างเนี้ยนะเวลาพูดถึงยุงไหมเหมือนกันหมดถ้าพูดถึงยากันยุงหน้าตาเป็นไงเห็นอย่างว่าสัญญามันทำงานยังไงมีผัสสะได้ยินเสียงทางหูนะรู้ว่าพูดสัญญาหมายรู้ว่าพูดถึงยากันยุงก็ปรุงภาพของยากันยุงต่อบางคนก็ยากันยุงเป็นขดบางคนก็เป็นแท่งเป็นทูบกันยุงนะบางคนก็เป็นหลอดไฟให้ยุงมาแล้วยุงถูกไฟตายยังเปี้ยได้นะแม่ดีมีความสุขนะนั้นเราเลือกไม่ได้ว่ามันจะผุดขึ้นมาหน้าตาเป็นยังไงนะมันผุดขึ้นมาแมวรู้จักแมวไหมแมวสีอะไรตัวแรกที่เราคิดถึงอะสีอะไรแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคนเลี้ยงแมวขาวคิดถึงแมวปุ๊บแมวขาวขึ้นมานะคนชอบแมวดำแป๊บเดียวแมวดำก็โผล่ขึ้นมานะได้ยินคำว่าแมวก็ปรุงต่อไปอีกนะเนี่ยอะไรเกิดขึ้นในจิตในใจเรานะคอยรู้ทันสัญญาผุดขึ้นมาแล้วสัญญาไม่มีกุศลอกุศลนะมันเป็นความจำมันเป็นกลางๆไม่มีบุญมีบาปหรอกตอนที่มีสัญญาผุดขึ้นมาอย่างเห็นหน้ายุงโผล่ขึ้นมาในใจเงี้ยไม่มีบุญมีบาปแต่พอเห็นหน้ายุงแล้วเกลียดเนี่ยโทสะขึ้นนี่คือตัวสังขารบุญบาปอยู่ที่ตัวสังขารนะดีชั่วอยู่ที่ตัวสังขารนะตัวเวทนาเนี่ยไม่มีดีมีชั่วตัวสัญญาไม่มีดีมีชั่วนะตัวกายนี่ตัวรูปนี้ไม่มีดีมีชั่วตัวดีตัวชั่วอยู่ที่สังขารตัวเดียว
นั่นเราจะดูเฝ้ารู้เฝ้าดูจิตใจมันทำงานไปเรื่อยๆสุดท้ายมันจะเห็นนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาให้จิตรู้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปกระทั่งตัวจิตเองตัวจิตเองเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้ไปเพ่งนะเดี๋ยวเป็นอย่างโน้นเดี๋ยวเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเป็นจิตอกุศลเดี๋ยวเป็นจิตเป็นกุศลนะเนี่ยหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจิตใจเราหรือตัวรู้ของเราเองก็เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกันเพราะฉะนั้นรวมแล้วในขันธ์ห้าเนี่ยนะเต็มไปด้วยของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งหมดเลยร่างกายหรือตัวรูปก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเวทนาทางกายทางใจก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสัญญาสังขารนะหรือกระทั่งจิตของเราเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาพอเห็นอย่างนี้ท่องแท้นะเห็นด้วยจิตจริงๆไม่ใช่ด้วยการคิดนะจิตจะรวมลงอัปปนาสมาธิให้จะเกิดอริยมรรคขึ้นโสดาปัตติมรรคก็จะเกิดขึ้นพระโสดาบันไม่ได้รู้อะไรเยอะหรอกพระโสดาบันรู้แค่ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ยไม่มีตัวเราไม่มีในที่ไหนเลยนะให้ก็เห็นกันอย่างนี้งั้นเราเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปแยกขันธ์ลงไปแล้วขันธ์แต่ละตัวจะไม่ใช่เราหรอกนะตัวที่ทำให้เป็นเราสัญญากับสังขารนั้นมันหลอกเอานะมันหลอกเอาถ้าเราแยกได้สัญญาก็ส่วนสังขารก็ส่วนนะมันหลอกเราไม่ได้อะพูดอย่างนี้ดูรายละเอียดเยอะฟังแล้วน่ากลัวสรุปวิธีปฏิบัติง่ายๆก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะเช่นหายใจเข้าพูดหายใจออกโทแบ่งเวลาไว้ทำก่อนแรกๆต้องซ้อมนะทำในรูปแบบนี้แหละหายใจเข้าพูดออกโทไปแล้วจิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตสงบก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้นะจิตเป็นยังไงก็คอยรู้เอาแล้วเวลารู้อย่าไหลตามมันไปเป็นคนดูอยู่ต่างหากความโกรธเกิดขึ้นเห็นความโกรธมันอยู่จิตเป็นคนดูอยู่ต่างหากจิตกับความโกรธเป็นคนละอันกันเนี่ยดูอย่างนี้นะถ้าจิตรวมเข้ากับความโกรธดูอะไรไม่ได้แล้วหลงไปเรียบร้อยแล้วงั้นเราทำกรรมฐานอย่างหนึ่งจิตเป็นคนดูเห็นร่างกายหายใจเข้าพุทนะหายใจออกโทเนี่ยเห็นไปแล้วก็พออะไรเกิดขึ้นแปลกปลอมขึ้นมาในจิตในใจเราคอยรู้ทันต่อไปพอชำนาญนะมันจะตัวรู้มันจะเด่นดวงอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยอะไรผุดขึ้นมาในใจมันก็เห็นนะมันเห็นเหมือนตอนที่เราซ้อมในรูปแบบนั่นแหละทั้งที่เราไม่ได้หายใจเข้าพูดออกโทเลยตอนเนี้ยกำลังชมนกชมไม้เพลินๆนะอยู่เห็นผีเสื้อสวยมาอุ้ยชอบอย่างไรนะความชอบผุดปุ๊บสติรู้ปั๊บเลยนะเห็นเลยมันชอบนะเลยเห็นถ้าเป็นคนเลี้ยงต้นไม้นะคนปลูกต้นไม้เห็นผีเสื้อมาเนี่ยไม่ชอบนะมันจะมาออกไข่เดี๋ยวมาเป็นหนอนกินต้นไม้ของเราเห็นผีเสื้อแล้วอยากตีให้ตายเลยนะเห็นผีเสื้อนะคนสองคนเห็นผีเสื้อตัวเดียวกันสังขารปรุงไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ภูมิหลังของแต่ละคนอนุสัยหรือกุศลอะไรที่สะสมมามันแตกต่างกันนี่เราเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเราเห็นจิตใจมันทำงานได้เองนะมันปรุงดีปรุงชั่วปรุงสุขปรุงทุกข์มันได้เองมันบังคับไม่ได้มันห้ามไม่ได้หรือมันจะเป็นผู้รู้มันจะเป็นผู้คิดว่าห้ามมันไม่ได้นะอะไรๆก็มีแต่ของห้ามไม่ได้บังคับไม่ได้เฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยๆในชีวิตประจำวันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในจิตใจของเราเนี่ยเกิดดับไปเรื่อยๆจิตเป็นคนดูอยู่เมื่อไรขาดสติจิตก็หลงไปไม่เห็นแล้วที่เกิดดับนี่ไปเห็นเรื่องราวที่สมมุติในทางโลกนะไม่ได้ดูปรมัตถธรรมคือของจริงที่เกิดขึ้นในกายในใจตัวเองก็เป็นตัวหลงอารมณ์บัญญัติทั้งหลายคือเรื่องราวที่คิดทั้งหลายงั้นสรุปนะมีจิตเป็นคนดูเนี่ยสำคัญมากนะแล้วถ้าจะดูจิตนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วว่าจิตเราสุขทุกข์ดีชั่วคอยรู้ไปเรื่อยๆอย่าเห็นว่าสุขทุกข์ดีชั่วไม่ใช่จิตหรอกเป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาอยู่ชั่วคราวแล้วก็หายไปเนี่ยฝึกดูอย่างนี้ให้มากๆแล้วต่อไปมันจะเห็นว่าตัวจิตผู้รู้เองก็เกิดดับเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้หลงอะไรเงี้ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยแล้วเวลาดู
ถึงจุดหนึ่งจิตมันเหนื่อยจิตมันเหนื่อยกลับมาทำสมถะนะมาหายใจเข้าพูดหายใจออกโทให้จิตพักผ่อนไม่เดินปัญญานะไม่ไปดูเกิดดับนะแต่ให้จิตพักผ่อนอยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธพอมีเรื่องมีแรงแล้วอย่าขี้เกียจไปดูจิตมันทำงานต่อแล้วถ้าจิตมันไม่ยอมทำงานทำยังไงหาผัสสะเลยลืมตาให้มานะดูโน่นดูนี่ไปเดี๋ยวตากระทบรูปนี้จิตก็เป็นอย่างนี้กระทบรูปนี้จิตก็เปลี่ยนไปอย่างนี้นะเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างนี้ไปไม่นานหรอกถ้าทำได้นะมรรคผลนิพพานไม่ใช่เรื่องยากเกินไปไม่เกินวิสัยมนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเราจะทำได้ขอเพียงให้รู้วิธีเท่านั้นนะงั้นเมื่อวานสอนเรื่องหนักเรื่องกายกับเวทนานะวันนี้สอนเรื่องการดูจิตดูใจของเราเองไม่ใช่ไปเพ่งจิตให้นิ่งนะแล้วก็ไม่ใช่ไหลตามอารมณ์ไปถ้าเพ่งจิตให้นิ่งเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคถ้าจิตไหลตามอารมณ์ไปเป็นกามสุขัลลิกานุโยคจิตที่เป็นทางสายกลางคือจิตเป็นคนดูเห็นสภาวะทั้งหลายเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงค่อยๆดูค่อยๆฝึกไปทุกวันทำทุกวันเลยจะได้ดีขึ้นเท่านี้พอหมายเลข 5ค่ะพื้นฐานจิตเป็นคนฟุ้งซ่านและมีโทสะวิหารธรรมคือพุทโธกับดูลมหายใจเข้าออกจิตช่วงนี้เหมือนไม่ค่อยรู้สึกตัวเหมือนลอยๆหนูทำรูปแบบเดินจงกรมวันละ30 นาทีถึง1 ชั่วโมงหนูทำถูกต้องแล้วหรือยังคะถูกแต่ตอนนี้จิตไม่ถึงฐานนะรู้สึกไหมจิตมันจะมาอยู่ที่หลวงพ่อเนี่ยเรารู้ทันนะจิตมันมาอยู่ที่หลวงพ่อก็รู้จิตหนีไปคิดก็รู้จิตเป็นยังไงก็รู้บ่อยๆแล้วเวลาเดินจงกรมอะไม่ได้เดินนับเวลาหรอกเดินแล้วก็คอยมีสติเดินไปด้วยความรู้สึกตัวพอใจลอยปุ๊บหยุดเลยยังไม่ต้องเดินนะรู้สึกตัวให้ดีกันแล้วค่อยเดินต่อนะเดินไปสุดทางจงกรมแล้วก็อย่าเพิ่งหันรู้สึกตัวก่อนแล้วค่อยหันพอหันกลับหลังหันมาแล้วรู้สึกตัวก่อนแล้วค่อยเดินเน้นที่รู้สึกตัวนะงั้นจะเดินจงกรมก็เน้นที่ความรู้สึกตัวไปไม่ใช่เดินนับเวลานะวันนี้ตั้งใจครึ่งชั่วโมงทำครึ่งชั่วโมงได้แล้วดีใจแล้วก็เลิกออกจากทางจงกรมเดินชับไม่มีสติอย่างนั้นใช้ไม่ได้นะงั้นทุกก้าวที่เราเดินในชีวิตเรานี่แหละมีสติเรื่อยๆไปอย่างนั้นนะถึงจะเรียกว่าเราปฏิบัติดีส่วนเรื่องขี้โมโหอะไรเนี่ยมันเป็นพื้นจิตของเราห้ามมันไม่ได้หรอกแล้วถ้าอยากสบายหน่อยก็บริกรรมทางด้านเมตตาไปเมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตาเนี่ยนะหรืออย่างของหลวงปู่ขาวก็ได้พุทธาเมตตังจิตตังมะมะพุทธาพุทธานุภาเวนะธรรมะเมตตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะนี่แต่งเอาเองก็ได้เอาที่สบายใจนะกรรมบริกรรมไม่ชอบพุทโธไม่ชอบบทโน้นบทนี้แต่งเอาเองเลยนะแต่อย่าไปแต่งประเภทฉันสวยที่สุดฉันดีที่สุดอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ ไปเจริญเมตตาให้มากขึ้นเราภาวนามจะราบรื่นขึ้นนะเราขี้โมโหขี้หงุดหงิดหมายเลข 10ค่ะส่งการบ้านครั้งแรกศึกษาและปฏิบัติจากซีดีและ YouTube หลวงพ่อมา1 ปีใช้วิธีดูลมหายใจและบริกรรมพุทโธเจริญสติดูกายดูจิตในชีวิตประจำวันมีปัญหาตกเย็นมีอาการจิตล้าขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยตรวจและชี้แนะการปฏิบัติด้วยค่ะจิตล้าเนี่ยเพราะเราจงใจปฏิบัติเราพยายามบังคับจิตใจตัวเองเยอะเกินไปมันก็เหนื่อยอย่างขณะนี้เราบังคับจิตใจอยู่นะรู้สึกไหมมันจะอึดอัดนะอึดอัดอย่างเงี้ยทนไปทั้งวันนะตกเย็นยังไงก็ล้าจิตมันเหนื่อยแล้วมันทำงานหนักไปงั้นพยายามอย่าไปเพ่งแรงๆรู้ความรู้สึกที่มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นว่าต้องรู้ตลอดเวลาถ้าอยากรู้ตลอดเวลาก็จะเพ่ง
รู้บ้างเผลอบ้างไม่เป็นไรแค่อย่าเผลอยาวเท่านั้นแหละนะอย่างตอนนี้ใจไปคิดรู้ไหมเนี่ยแบบเนี้ยใจไปคิดก็รู้นะเคลื่อนไหวไปทำอะไรก็ทำไปนะถ้าเราไปทำในรูปแบบอย่างเดียวเนี้ยมันจะติดเพ่งของโนมันเพ่งแรงนะค่อยๆ คลายออกที่มันเพ่งเพราะมันอยากดีนะค่อยๆปล่อยดีก็ได้ไม่ดีก็ได้สงบก็ได้ฟุ้งซ่านก็ได้สุขก็ได้ทุกข์ก็ได้มันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นนะเอาแค่นั้นแหละถ้าจงใจมากมันจะอึดอัดแล้วก็พออึดอัดนานๆเนี่ยจิตจะหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วอีกอย่างนะทางที่ดีเนี่ยระหว่างวันเนี่ยทำความสงบแทรกเข้าไปด้วยไม่ใช่เจริญปัญญารวดไปตั้งแต่เช้ายันเย็นมันทำไม่ได้หรอกการเจริญปัญญาจริงๆใช้เวลาสั้นๆเวลาส่วนใหญ่คือเวลาที่ฝึกสมาธิฝึกให้จิตมีพลังมีความตั้งมั่นนะเวลาเดินปัญญาเนี่ยจิตมันเดินประเดียวๆมันใช้แรงเยอะนะนี่เราต้องทำสมถะไปด้วยนะวันกลางวันเนี่ยเหนื่อยขึ้นมาหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปนะหรือทำงานหัวหมุนติ้วๆแล้วนะมีเวลาว่างเดินไปห้องน้ำอะไรก็หายใจเข้าไปหายใจออกไปนี่เก็บเล็กเก็บน้อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะตกเย็นมันจะไม่ล้าเกินไปเพราะว่ามันได้ชาร์จพลังของเราตลอดวันนะทำสลับไปเรื่อยๆถ้าเดินปัญญารวดไปเลยทั้งวันให้แน่แค่ไหนนะก็หมอบตกเย็นนะไปไม่รอดหรอกหมดแรงงั้นเก็บเล็กเก็บน้อยนะในแต่ละวันแต่ละชั่วโมงเนี่ยเก็บมีเวลาว่างๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปหมายเลข25ค่ะหนูมีปัญหาเรื่องจิตติดเข้าไปหลงคิดนานพยายามเพิ่มคำบริกรรมและลดการเข้าอ่านโซเชียลต่างๆแต่ยังไม่ดีขึ้นยังรู้สึกตัวไม่ชัดจิตเหมือนอยู่ข้างนอกสังเกตว่าน่าจะเกิดจากตอนช่วงเวลานอนหลับจิตมักเข้าไปอยู่ในภวังค์ไปนอนแช่และเมื่อตื่นก็จะรู้สึกตัวไม่ชัดต้องมาทำความรู้สึกตัวจึงจะคลายออกจากสภาวะนั้นขอคำแนะนำจากหลวงพ่อด้วยค่ะเวลาหลับจิตมันลงภวังค์ถูกแล้วถ้ามันไม่ลงภวังค์มันก็ขึ้นมาทำงานวุ่นวายไปหมดเหน็ดเหนื่อยนะงั้นตอนหลับก็หลับไปเถอะนะแต่ตอนตื่นนะก็พยายามมีสติให้เร็วทำยังไงตอนตื่นจะมีสติได้เร็วเวลาเราจะหลับนะหายใจไปรู้สึกตัวไปจนกระทั่งหลับหายใจเข้าพุทออกโทนะไม่ได้คาดหวังอะไรเลยหายใจไปเพลินๆให้มันหลับลงไปแล้วตอนตื่นเนี่ยมันจะตื่นมาพร้อมกับการปฏิบัติถ้าเราหลับพร้อมการปฏิบัติแล้วจะตื่นพร้อมการปฏิบัตินะค่อยๆฝึกตัวเองไปอย่างหลวงพ่อตื่นเนี่ยนะเหมือนเปิดสวิตช์เลยมันเปิดสวิตช์2 ทีนะเปิดสวิตช์ที่1เนี่ยรู้นามธรรมเปิดสวิตช์ครั้งที่2เนี่ยรู้รูปธรรมรู้ร่างกายนะนั่นเราจะทำได้ถ้าเราหลับไปด้วยความมีสตินะก็พยายามฝึกเอานะมีความตั้งใจดีอยู่ใช้ได้อย่าไปบังคับมันนะรู้ไปสบายๆตอนนี้ยังบังคับอยู่ยิ้มสิยิ้มไม่ต้องตั้งท่ายิ้มก็คือยิ้มกลัวหลวงพ่อไม่รู้ว่ายิ้มก็ต้องเนี่ยรู้สึกไหมใจมันคลายออกนะพอใจมันคลายเราก็รู้ว่ามันคลายแล้วเดี๋ยวมันไปคิดเรื่องนี้ใจมันเครียดรู้ว่ามันเครียดเดี๋ยวก็เครียดเดี๋ยวก็คลายเดี๋ยวก็เครียดเดี๋ยวก็คลายนะรู้ไปเรื่อยๆแล้วถึงเวลาก็กลับมาทำความสงบเป็นระยะไปนะฝึกไปดีแล้วล่ะที่ฝึกอยู่หมายเลข47ค่ะฟังธรรมปฏิบัติตามแนวทางหลวงพ่อมาหลายปีแล้วแต่ยังมีเพ่งแรงสลับกับฟุ้งซ่านมาก
และไม่แน่ใจว่าจิตเดินปัญญาได้เองหรือเปล่าหรือเป็นการคิดเอาขอหลวงพ่อแนะนำด้วยค่ะเวลาเราฟุ้งมากนะมันจะตามด้วยเพ่งเป็นปกติเลยนี่แทนที่จะปล่อยให้มันฟุ้งมากนะเราก็อยู่กับกรรมฐานของเราไปอยู่กับพุทโธอยู่กับหายใจอะไรก็อยู่ไปแล้วเวลามันอยากดีมันอยากรู้ตัวตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันจะเพ่งการเพ่งนั้นไม่ได้ให้อะไรเราขึ้นมานอกจากความเหน็ดเหนื่อยงั้นเราอย่าไปปฏิบัติธรรมด้วยความโลภอยากดีอยากโน้นอยากนี้นะปฏิบัติธรรมเนี่ยถือว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าถือว่าเราปฏิบัติบูชาหายใจเข้าพูดออกตัวอะไรก็ตามเถอะหรือจะทำกรรมฐานอย่างอื่นก็เหมือนกันวางใจว่าทำเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าไม่ใช่เพื่อเอาดีอะไรทั้งสิ้นไม่ได้ทำเพื่อเอาอะไรเข้าตัวเองนี่พอใจมันเป็นกุศลขึ้นมานะมันไม่ได้โลภมันก็จะไม่ค่อยเพ่งที่มันเพ่งเพราะมันอยากดีนะพอมันเพ่งมันเหนื่อยมันจะมีสองช้อยอันหนึ่งหลับไปเลยนะอีกอันหนึ่งพอกดไว้มากๆเนี่ยวันใดที่หมดแรงกดนะมันจะฟุ้งเงินเพ่งกับฟุ้งเนี่ยมันจะเป็นของคู่กันสงบมากก็ฟุ้งมากนะมีราคามากเดี๋ยวก็มีโทสะมากอะไรเงี้ยสลับกันไปนี่เป็นธรรมชาติของจิตใจหน้าที่เราก็คืออย่าไปโลภมันเป็นยังไงรู้อย่างที่มันเป็นทำอะไรไม่ได้ก็อยู่กับกรรมฐานของเราไปถือว่าเราปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าไปถ้าเราไม่ได้ทำด้วยการหวังผลการปฏิบัติของเราก็จะก้าวหน้าเร็วขึ้นอย่างไม่แก้จิตไหลไปคิดแล้วก็เห็นเองอะใช่ไหมมันไหลปุ๊บไปอย่างนี้นะเราก็รู้เอาเนี่ยไหลอีกแล้วนะไหลไปแล้วเราก็รู้สบายนะถ้าเราไปเพ่งนะจิตไม่ค่อยไหลไปไหนผิดธรรมชาติปล่อยให้ไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้นะตรงนี้เพ่งนะตัวนี้เข้ามาเพ่งตัวนี้ไหลไปนะไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้ปล่อยไว้ปล่อยไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้อย่าไปเพ่งถ้าเพ่งแล้วไม่ได้อะไรได้ความลำบากไปฝึกตัวนี้นะจิตไหลแล้วรู้ทำกรรมฐานไปจิตไหลแล้วรู้จิตไหลแล้วรู้ไม่ใช่ทำกรรมฐานแล้วห้ามไหลมันจะเพ่งนะ95ค่ะหนูดูจิตในชีวิตประจำวันและบริกรรมพุทโธช่วงนี้โดนกิเลสลากไปบ่อยเวลาหลงจะรู้สึกเหมือนอยู่ในที่แคบรู้สึกแน่นเวลาตื่นนอนเห็นมันหมุนอยู่กลางอกพยายามทำสมาธิแต่ไม่สงบจิตไหลไปจับอารมณ์ตลอดบางทีเหนื่อยและทุกข์มากรบกวนหลวงพ่อชี้แนะด้วยค่ะอย่าไปอยากสิอยากดีมันก็ดิ้นรนนะดิ้นรนมันก็เหนื่อยอยากสงบมันก็ดิ้นรนแล้วมันก็เหนื่อยนะอยากมีความสุขจิตมันก็ดิ้นรนแล้วมันก็เหนื่อยแล้วก็ทุกข์ไปตลอดนะแทนที่เราจะอยากโน้นอยากนี่เรารู้อย่างที่มันเป็นนะอย่างตอนนี้ใจเราไปคิดรู้ว่าใจไปคิดนะใจสงบรู้ว่าใจสงบใจฟุ้งซ่านรู้ว่าใจฟุ้งซ่านรู้ไปเรื่อยๆนะแต่เราอยู่กับพุทโธอยู่อะไรของเรานะยืนพื้นไว้แต่ไม่ได้พุทโธเพื่อความสงบหรอกพุทโธพุทโธพุทโธไปจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านพุทโธพุทโธไปจิตสงบรู้ว่าสงบพุทโธไปมีความทุกข์เกิดขึ้นรู้ว่ามีความทุกข์พุทโธไปมีความสุขรู้ว่ามีความสุขนะเนี่ยพุทโธแล้วก็ให้จิตมันทำงานแล้วเราก็รู้ทันความรู้สึกที่มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงนะฝึกอย่างนี้นะจะได้สบายใจยังฟุ้งซ่านเก่งอยู่นะงั้นเราก็ต้องอยู่กับเครื่องอยู่ของเราไว้หมายเลข133ค่ะดูกายเป็นวิหารธรรมบางครั้งเห็นจิตเห็นโทสะและโลภบ่อยปัญหาคือการปฏิบัติในรูปแบบไม่ค่อยมีสมาธิ
จะฟุ้งซ่านมาก รบกวนหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติทีค่ะฟุ้งซ่านก็ทำนะไม่ใช่ฟุ้งซ่านแล้วก็เลยไม่ทำความสงบแต่เราทำความสงบเราทำกรรมฐานแต่จิตมันจะสงบหรือมันจะฟุ้งซ่านไม่ว่ามันมีหน้าที่ทำก็ทำไปทุกวันก็หายใจไปพุทโธไปอะไรก็ทำไปนะมันสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างทำไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันไม่สงบแล้วเราเลิกเนี่ยมันก็ไม่สงบทั้งชาตินะทีแรกก็ต้องอดทนหน่อยแต่อย่าไปบังคับมันว่าต้องสงบจิตเป็นเด็กอ่ะไม่ชอบให้ใครบังคับถ้าบังคับมากยิ่งดื้อจิตเนี่ยอย่าไปบังคับมันมากนะมันสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างเรามีหน้าที่หายใจไปพุทโธไปอะไรอย่างนี้เราก็ทำไปนะแล้วเขาสงบของเขาเองแหละเพราะว่าความฟุ้งซ่านก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็สงบเองแหละสมาธิไม่พอนะมันเลยยังเดินปัญญาไม่ได้จริงใจเรายังฟุ้งเก่งแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยในภาพรวมนะดีขึ้นนะความรู้เนื้อรู้ตัวอะไรนี่ก็เยอะขึ้นระวังเรื่องไปติดบังคับมันอย่าไปบังคับมันสงบก็รู้ฟุ้งซ่านก็รู้ปล่อยให้มันทำงานแล้วรู้อย่างที่มันเป็นอย่างตอนนี้พอเราปล่อยสังเกตไหมมันจะไปคิดมันไปคิดก็รู้ว่าไปคิดไม่ว่ามันหรอกนะนี่บางคนไม่ใช่คุณนะอันนี้พูดถึงเมื่อกี้ลืมบอกมีอยู่คนหนึ่งจิตมันชอบคิดมากเลยถ้ามันชอบคิดมากๆนะพามันคิดเลยแต่ว่าคิดเรื่องที่เราสมควรคิดอนุสติ10เรื่องนะเอาไว้สำหรับคิดสำหรับพวกนักคิดทั้งหลายคิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงพระธรรมคิดถึงพระสงฆ์คิดถึงทานที่ทำแล้วคิดถึงศีลที่รักษาไว้ดีแล้วเนี่ยคิดถึงความสงบนะคิดถึงอะไรนะความตายคิดถึงร่างกายผมขนเล็บฟันหนังคิดถึงลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้าก็ตายไปทีหายใจออกก็ตายไปอีกทีตายไปทีละน้อยทีละน้อยอะไรเงี้ยถ้ามันชอบคิดนั่นก็พามันคิดเลยคิดในเรื่องอนุสติพวกนี้แหละนะเข้าใจมันได้คิดตามที่มันชอบมันจะมีความสุขแต่ถ้าใจมันชอบคิดเราไปทำกรรมฐานที่ไม่คิดนะมันเหนื่อยตายเลยจิตใจมันอึดอัดมันไม่ชอบงั้นคนไหนชอบคิดนั่นก็หาเรื่องให้มันคิดเรื่องที่มันควรคิดนั้นก็คือเรื่องของอนุสติ10 ข้อไปดู Google เอานะเรื่องเอาจะเอาไหนเช่นถ้าเรานิสัยร้ายขี้โมโหใครพูดอะไรนิดนึงก็โมโหโกรธนานข้ามวันข้ามคืนอะไรเนี่ยกรรมฐานอะไรก็เอาไม่อยู่ก็คิดถึงความตายอะไรเงี้ยโอ้คนเราจะโกรธกันทำไมเดี๋ยวก็ตายจากกันแล้วนะตอนอยู่ด้วยกันนะโกรธกันทุกวันเลยตอนตายจากกันก็ร้องห่มร้องไห้ว่าไม่น่าตายเร็วนะเนี่ยนิสัยคนนะเป็นอย่างนั้นเนี่ยคิดเลยความตายมันมีอยู่ตลอดเวลานะไม่เฉพาะตายใหญ่ๆหรอกตายใหญ่ๆคือเกิดมาชาติหนึ่งก็ไปตายทีหนึ่งตายเล็กตายน้อยเนี่ยตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกหายใจออกไปทีหนึ่งชีวิตก็สั้นลงไปหน่อยหายใจเข้ามาทีหนึ่งชีวิตก็สั้นลงอีกนิดนึงเนี่ยพิจารณาไปเรื่อยๆนะใจมันก็จะเริ่มสงบลงนะสลดสังเวชมันก็สงบลงแทนที่จะโกรธนานอะไรก็ไม่โกรธแล้วไม่รู้จะโกรธทำไมเดี๋ยวคนที่เราโกรธตายไปเราก็คิดถึงอีกแหละเนี่ยพยายามเข้าหรือคิดถึงร่างกายก็ได้ร่างกายนี้มีแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกสิ่งที่เรียกว่าตัวเรามันอยู่ที่ไหนผมเป็นตัวเราไหมผมมีรูปร่างอย่างนี้มีสีอย่างนี้มีกลิ่นอย่างนี้นะถึงเวลาก็ต้องไปตัดออกมาแล้วไม่เห็นว่าจะเป็นเราตรงไหนเลยนะขนก็เหมือนกันนะขนคิ้วขนตาอะไรเงี้ยนะวุ่นวายกับมันหลุดออกมาแล้วก็ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลยเล็บใช่ไหมตัดกันอยู่เรื่อยเลยถ้าตัดเล็บออกมาแล้วเอาไปพกพาไหมเอาไปโรยข้าวกินได้ไหมเห็นแล้วคลื่นไส้ใช่ไหม
อย่างผมเนี่ยเรากินข้าวอยู่ในข้าวมีผมมาผมคนอื่นเงี้ยนะยิ่งคลื่นไส้หนักเข้าไปอีกใช่ไหมเนี่ยพิจารณาไปเลยมีแต่ของสกปรกในร่างกายอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าพวกชอบคิดนะพามันคิดเรื่องอย่างนี้นะคิดนั้นเรียกว่ากายคตาสติมีสติพิจารณากายนะมีสติพิจารณาความตายเรียกมรณานุสตินะมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกนะหายใจออกก็ตายหายใจเข้าก็ตายนะหายใจไปเมื่อคิดถึงทานที่ทำแล้วด้วยดีคิดถึงศีลที่รักษาแล้วด้วยดีอะไรเงี้ยใจมันก็สงบคิดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมคิดถึงครูบาอาจารย์เนี่ยใจสงบคิดถึงคนดีนี่เรียกว่าเทวตานุสตินะเรานึกถึงคนดีๆอะไรเงี้ยนะใจเราสงบมีความสุขนี่เรื่องที่คิดนะสำหรับพวกคิดมากนะพวกคิดมากก็ทำกรรมฐานคิดนี่แหละถ้าไปทำกรรมฐานไม่คิดนะอึดอัดตายเลย138ค่ะช่วงนี้เวลามีโทสะมีตัวหนึ่งคอยยิ้มเยาะครั้งสุดท้ายที่ส่งการบ้านประมาณ10 ปีที่แล้วตอนนั้นหลวงพ่อบอกสภาวะที่เห็นคือธรรมดาและให้การบ้านว่าทำเหมือนเดิมระวังพลังภายนอกเข้าแทรกคำถามคือตอนนี้โดนพลังภายนอกครอบงำไหมอยากได้การบ้านในการปฏิบัติเฉพาะตนอีกสักครั้งเพื่อความไม่ประมาทในการปฏิบัติค่ะสิ่งภายนอกที่มันมาแทรกเนี่ยนะมันไม่ได้แทรกตลอดเวลาหรอกเวลาใจเรามีสมาธิขึ้นมามันก็หายนะอย่าว่าแต่โยมเลยพระยังเป็นเลยนะบางทีถูกพลังที่ไม่ดีมารมันแกล้งครอบงำนะมันจะบิ้วนะอารมณ์มันจะบื้อหวารุนแรงผิดธรรมชาติถ้าเรามีสติรู้ทันว่าเฮ้ยทำไมอารมณ์เราจิตติดข้องอารมณ์มากเหลือเกินผิดปกติอะไรเงี้ยเราทำความสงบนะพอจิตรวมลงไปท่านหายเลยนะของคุณก็เหมือนกันมันครอบไม่ได้ตลอดหรอกจิตมันมีพลังนะจิตมีสมาธิมีกำลังอยู่สังเกตไปเรื่อยๆนะตอนนี้จิตไม่เข้าฐานดูออกไหมตรงนี้จิตมันกระจายกว้างๆออกไปหายใจอย่าดึงจิตนะหายใจเฉยๆหายใจเฉยๆตรงนี้กับตะกี้ไม่เหมือนกันดูออกไหมนะถ้าใจมันโล่งๆว่างๆอย่างตะกี้มันเหมือนที่หลวงพ่อเคยเป็นที่เล่าให้ฟังตะกี้มันว่างอยู่ข้างนอกนะให้มันตวนเข้ามาให้ถึงจิตถึงใจเราจริงๆให้ถึงฐานจริงๆแล้วเราจะเห็นทุกข์นะเห็นมันทำงานเห็นได้แต่ถ้าเราว่างๆใจออกข้างนอกไปอย่างเงี้ยปัญญาจะไม่เกิดหรอกนะถ้าลงมาอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็ทุกข์ให้เห็นปัญญามันก็เกิดไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมหรอกนะคนที่มีสมาธิเยอะๆมันจะบรรลุด้วยการเห็นทุกข์นะหมายเลข143คนสุดท้ายค่ะใจมันไม่ยอมทำในรูปแบบจะหลับอย่างเดียวดื้อบังคับไม่ได้พาเขาร้องเพลงก็สุขและยอมบ้างกิเลสจะพาให้คิดว่าเราทำสมาธิได้อัตโนมัติแล้วไม่ทราบว่าคิดไปเองหรือทำได้คะคิดไปเองนะของโยมสมาธิมันยังไม่มีนะใจมันยังฟุ้งไปเรื่อยๆสมาธิฟังเพลงแล้วสบายใจอะไรนั้นสมาธิออกนอกนะมันไม่ใช่สมาธิที่ย้อนมาที่กายที่ใจของเราหรอกมันสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะสวดมนต์ไปเรื่อยๆสวดมนต์ไปทุกวันนะมีเวลาว่างขึ้นมาก็มาสวดอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาอะไรก็สวดไปเรื่อยๆดีกว่าให้มันไปคิด100 เรื่องพันเรื่องให้มันมาคิดอยู่ในเรื่องของการสวดมนต์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะแล้วมันจะค่อยๆสงบเองแหละถ้าปล่อยมันแล้วก็แบบใช้ปัญญานำไปนะล้ำไปร้องเพลงแล้วมีความสุขพอมีความสุขเดี๋ยวสมาธิจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ปัญญามันล้ำนะ
พยายามไปสวดมนต์เข้าหมดแล้วนะหมดแล้วแถมไม่หน่อยแม่ชีที่นั่งแถวที่สองเนี่ยนะใจมันไม่เข้าฐานลองหายใจซิอย่าบังคับจิตนะหายใจเฉยๆรู้สึกถึงการหายใจไปทำตอนนี้เลยมันสบายไปมันสบายอย่างนี้มันออกนอกใจมันไม่เข้าฐานนะต้องหายใจรู้สึกตัวสบายๆทำตอนนี้เลยหลวงพ่อจะได้พาดูว่าถูกยังอย่าบังคับตรงนี้บังคับจิตตรงนี้กับตะกี้ไม่เหมือนกันแล้วรู้สึกไหมดูออกเปล่าหรือยังดูไม่ออกหรือไม่แน่ใจนะคือใจเนี่ยมันต้องมีสมาธิตั้งมั่นนะไม่ใช่ใจสบายอยู่เงี้ยอยู่ทั้งวันเลยไม่มีกิเลสเลยบางทีนะใจมันต้องเข้ามาอยู่กับตัวเองเนี่ยหายใจไปเรื่อยๆหายใจไปรู้สึกตัวไปหายใจแล้วรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกไปนั่นมันจะค่อยๆกลับมาแต่ว่ามันมีเคล็ดลับอันหนึ่งถ้าใจเราว่างๆอยู่ข้างนอกเนี่ยหายใจแล้วก็อย่าไปดึงมันไม่ใช่เนี่ยนะมันจะไม่มาหรอกมันจะได้แต่ความอึดอัดไม่ชี้ไปปรับตัวนี้นะงั้นไปไม่ได้หรอกสมาธิไม่พอไม่ถูกเชิญ